ท่องโลกกว้างผ่านงานหนังสือและอินไปกับทุกตัวอักษรผ่านมุมมองของผู้คนนี่คือเล่มนี้ที่โลกรีดรายการที่จะพาตะลุยงานหนังสือทั่วโลกและหยิบหนังสือไทยที่ถูกแปลเป็นภาษาต่างๆมาร่วมพูดคุยกับบุคคลที่เกี่ยวข้องมีหลายเรื่องที่อยากให้ฟังเพราะฉะนั้นห้ามพลาดกดติดตามและแพ็คกระเป๋าตามเรามาได้เลยถ้าเราอยู่ในงานหนังสือนะครับเราก็จะเจอว่าสำนักพิมพ์ที่อยู่ข้างๆกับ Thailand Pavilion คือสำนักพิมพ์โลคัสที่พิมพ์งานของจิมมี่เลี้ยวสุดยอดนักวาดการ์ตูนนักวาดหนังสือภาพที่ชื่อดังมากๆและถ้าเราเอาตัวถอยออกมาหน่อยครับตอนนี้ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะอยู่ข้างนอกฮอสีแดงๆที่เห็นตรงนั้นเนี่ยนะคือฮอจัดงานไทเป International Book Exhibition ครับข้างๆกันเลยครับมีนี่เลยนี่คือรถบัสมูนบัสที่ได้แรงบันดาลใจมาจากผลงานของจิมมี่เลี้ยวนั่นเองครับจากเรื่องนี้ฮะ When the Moon Forgot หรือว่าในฉบับแปลภาษาไทยนะครับใช้ชื่อว่า The Moon Forgets นะครับหรือชื่อภาษาไทยไพเราะมากประทับใจมากเลยชื่อภาษาไทยว่าดวงจันทร์ในดวงใจโอ้โหไพเราะขนาดนี้ใครตั้งชื่อเรื่องขออนุญาตกราบ1 ทีนะครับแล้วก็นอกจากนั้นผมยังจำได้เลยว่าผลงานแปลสุดยอดมากๆครับแปลโดยพี่เบียร์อนุรักษ์ไพบูลย์กิจทวีครับซึ่งเป็นนักแปลรางวัลสุรินทราชาอีกด้วยซึ่งเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์แมงมุมบุ๊กที่ผลิตสร้างสรรค์ผลงานดีมีคุณภาพเยอะแยะมากมายวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าในมูนบัสของจิมมี่เลี้ยวมีอะไรน่าสนใจกันบ้างโอ้โหจะเหงาจะเปล่าเปลี่ยวแบบในหนังสือหรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับเมื่อเข้าไปด้านในของรถนะครับพอมองไปรอบๆภายในรถบัสนะครับเราก็จะเห็นรายละเอียดเล็กๆจากในหนังสือซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลยแหละครับทั้งเด็กผู้ชายที่กำลังกอดดวงจันทร์นั่งอยู่บนเบาะผู้โดยสารรวมถึงเจ้าหมีตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นคนขับรถราวกับกำลังพาผู้โดยสารออกเดินทางไปในโลกจินตนาการนิทรรศการนี้คือการนำส่วนหนึ่งของวรรณกรรมออกมาสู่พื้นที่สาธารณะจริงๆให้คนที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจอ่านหนังสือได้มีโอกาสเดินเข้าไปเจอครับแล้วก็ได้มีประสบการณ์ร่วมกับพื้นที่ตรงนี้ด้วยบรรยากาศข้างในเหมือนเปลี่ยนไปเป็นอีกโลกจริงๆเลยนะครับมีแสงไฟนุ่มๆคลอไปกับเสียงดนตรีเบาๆด้วยรู้สึกสงบมากๆเลยแหละครับและส่วนอื่นภายในรถก็รายล้อมไปด้วยภาพประกอบผลงานของจิมมี่เลี้ยวที่จัดวางเรียงรายอยู่ทั่วทั้งคันเหมือนตอนนี้กำลังนั่งอยู่ในฉากหนึ่งของนิทานมากกว่าการนั่งอยู่บนรถบัสจริงๆซะอีกเลยนะครับเนี่ยและนี่นะครับก็ยิ่งทำให้ผมรู้สึกไปอีกนะครับว่าเรื่องราวเรื่องเล่าต่างๆไม่จำเป็นต้องอยู่ในหนังสือเท่านั้นแต่ว่ามันสามารถปรับแปลงออกมาให้เป็นรูปแบบอื่นๆอย่างตัวนี้ครับหนังสือนิทานของจิมมี่เลี้ยวกลายมาเป็นรถบัสอยู่ใจกลางเมืองโอ้โหนี่เรียกได้ว่าเรานำเรื่องเล่าออกมาสู่ชีวิตจริงมาอยู่ริมถนนที่ใครก็สามารถจะเข้าถึงได้เราสามารถจะซึมซับสามารถจะได้เห็นเรื่องราวเรื่องเล่าต่างๆได้จากทุกพื้นที่และนี่ก็ทำให้จากเรื่องเล่าในหนังสือกับชีวิตคนได้มาผสานกลมกลืนกันอย่างลงตัวเลยแหละครับงานหนังสือครั้งหน้าผมจะพาไปดูที่ไหนไปงานไหนกันประเทศไหนนะรอติดตามกันให้ดีแต่ก่อนจะไปดูนะครับไปดูกันก่อนดีกว่าว่าเล่มต่อไปที่จะมาคุยกันใน EP นี้เนี่ยเป็นเล่มไหนคุยกับใครไปดูสิครับไป EP นี้นะครับเราก็อยู่กับอีกสุดยอดปูชนียบุคคล แห่งวงการการสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาตินะครับครูหนูสวัสดีครับเชิญคุณครูหนูหรือพี่หนูนะครับแนะนำตัวสักหน่อยสวัสดีค่ะชื่อศศิธรพิทยารัตน์เสถียรนะคะเป็นครูใหญ่โรงเรียนสุมานะคะจริงๆเราชื่อว่าสุมาสถาบันภาษาและวัฒนธรรมเราสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติค่ะครับผมซึ่งผมเองเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ด้วยเหมือนกันก็ไปเรียนด้วยเหมือนกันใช่ไม่ใช่ชาวต่างชาติแต่ว่าเป็นจริงๆก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอักษรเราเรียนเอกภาษาไทยเหมือนกันรู้ภาษาไทยรู้เรื่องอยู่แล้วครับผมซึ่งที่สถาบันสุมาเองนะครับไม่ใช่แค่สอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติเท่านั้นแต่ว่าสอนภาษาไทยให้กับคนไทยที่จะไปสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติอีกต่อหนึ่งด้วยใช่คนไทยที่อยากเป็นครูสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติเราก็จะมีคอร์สอบรมให้แล้วก็ให้หลักการให้วิธีการให้ความรู้สนับสนุนทุกอย่างให้ไปเป็นครูสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติครับนั่นแปลว่ามีชาวต่างชาติสนใจภาษาไทยเยอะมากเลยเหรอครับคืออยู่ในอาชีพนี้มาประมาณ30 ปีนะคะโรงเรียนนี้เปิดมา20 ปีแล้วก่อนหน้านี้ก็สอนมา10 ปีประมาณ9 ปี10 ปีที่คณะอักษรจุฬาโครงการ Intensive ไทยสิ่งที่เราเห็นมาตลอดใน30 ปีเนี่ยต้องพูดคือพี่ไม่มีตัวเลขเชิงสถิติเนาะที่อยากจะต้องไปถามทางหน่วยงานราชการว่ายังไงแต่ว่าจากประสบการณ์ที่เห็นเนี่ยไม่เคยลดลงจำนวนผู้เรียนภาษาไทยชาวต่างชาติที่มาเรียนภาษาไทยไม่เคยลดลงแล้วโดยส่วนตัวก็รู้สึกว่ามีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมันมีดีมานด์มากขึ้นครับส่วนใหญ่เขามาเรียนเพื่ออะไรครับมีหลากหลายจุดประสงค์นะคะมาทำงานมีทั้งคนที่อยู่ในหน่วยเอกชนบริษัทต่างๆนะคะ
ที่เข้ามาทำในคอร์ปอเรทที่เป็นต่างชาติที่เข้ามาทั้งของยุโรปของอเมริกาของเอเชียมีมาเยอะมากสมัยก่อนเนี่ยที่สอนเมื่อ30 ปีที่แล้วเนี่ยญี่ปุ่นเยอะมากเราก็รู้ว่าเขาเข้ามาเปิดโรงงานที่นิคมอุตสาหกรรมอะไรหรือว่ามีบริษัทแม่อยู่ในกรุงเทพต่อมาเรื่อยๆก็จะมีคนที่เข้ามาในลักษณะนี้มีข้าราชการต่างชาติเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เราไม่รู้เราก็คิดว่าคนต่างชาติที่เข้ามาเนี่ยจะมาทำธุรกิจไม่ใช่มีข้าราชการด้วยมีทหารมีนักการทูตมีอะไรเยอะแล้วก็ส่วนที่เข้ามาเพื่ออยู่อาศัยอันนี้ก็มาแต่งงานมีครอบครัวหรือว่าเข้ามาแล้วก็ชอบแล้วก็อาศัยอยู่อย่างชาวต่างชาติที่เขาต้องมาทำงานเนี่ยอันนี้เข้าใจได้มากว่าเขาจำเป็นจะต้องใช้จะต้องเข้าใจคนไทยในหลายๆบริบทแต่ว่าพอเป็นนักท่องเที่ยวเขามาชอบภาษาไทยแล้วเขาเรียนเนี่ยพี่หนูพอจะแชร์ได้ไหมครับว่าเสน่ห์ของภาษาไทยอยู่ตรงไหนทำไมเขาถึงสนใจจะเรียนภาษาไทยกันนะครับจริงๆแล้วเขาเริ่มต้นว่าอยากรู้เอาแค่นับเลขสั่งอาหารถามทางได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่อยู่ๆไปเนี่ยเขาพบว่าเสน่ห์มันคือเสียงแล้วโดยส่วนตัวพี่ก็เป็นคนชอบเรื่องเสียงการที่เรามีเสียงสูงๆต่ำๆมันเป็นเสียงของดนตรีมันก็เป็นภาษาดนตรีงั้นถ้าครูพูดภาษาไทยให้ไพเราะนักเรียนก็จะประทับใจมากกับถ้อยคำบางเสียงอันที่สองคือพอเรียนไปแล้วอะภาษาเขาเห็นเราพาให้เขาเห็นความลึกซึ้งของถ้อยคำเอาตัวอย่างเช่นสวัสดีแล้วกันพี่ชอบคำนี้นะไปที่ไหนพี่ก็จะพูดคำนี้เพราะพี่อยากรณรงค์ให้คนไทยใช้คำว่าสวัสดีอย่างลึกซึ้งสวัสดีแปลว่าอะไรคนก็จะบอกว่าสวัสดีแปลว่าฮัลโหลแล้วเวลาเรากล่าวลากันเราก็พูดว่าสวัสดีไม่ใช่หรอมันก็ไม่ต้องแปลว่าฮัลโหลใช่ไหมมันก็เป็นคำที่ใช้กล่าวลาด้วยแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าสวัสดีถ้าไปเปิดพจนานุกรมใช่ไหมคะแปลว่าความดีงามความเจริญรุ่งเรืองความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดสวัสดีกันเราไม่ได้แค่สวัสดีอย่างนี้เรากำลังอวยพรกันเจอหน้ากันเราอวยพรกันกล่าวลากันเราอวยพรกันด้วยคำว่าขอให้คุณมีความเจริญรุ่งเรืองดีงามปลอดภัยถ้างั้นสมมติว่าถ้ามีชาวต่างชาติมาถามว่าสวัสดีแปลว่าอะไรนั้นเราก็จะเวลาเราตอบเราก็จะบอกว่าสวัสดีแปลว่า all goodness ซึ่งเราจะใช้ในบริบทของอันนี้กับอันนี้ถูกต้องสวัสดีมันก็ต้องมีขอบคุณแล้วก็มีขอโทษเนาะเอาขอบคุณแปลว่าอะไรขอบคุณแปลว่าอะไรขอบมาจากอะไรครับพี่หนูขอบรู้รับขอบชิดอะไรงี้ใช่ไหมน่าจะครับก็ไปเปิดพจนานุกรมดูได้อีกเรามีหลักฐานเราไม่ได้ make out ขอบมันแปลว่ายกครับผมยกขึ้นมาแล้วก็ตระหนักรู้นั้นการที่เราขอบคุณใครมีใครทำอะไรให้เราหรือให้อะไรเรายกย่องเชิดชูสิ่งที่คุณทำนะเราหยิบยกมันขึ้นมาพิจารณาเราตระหนักเราขอบคุณเรารับรู้นะเราขอบคุณมันลึกซึ้งนะคือหลายๆครั้งคำที่เราพูดกันเป็นปกติเราแค่รับรู้ว่ามันใช้ในบริบทนี้แต่ว่าเราไม่เคยทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยว่าที่มามันคืออะไรใช่มองมันในแง่มุมเล็กๆน้อยๆเรามองข้ามเพราะว่ามันชินซึ่งจากประสบการณ์เป็น 20-30 ปีที่พี่หนูสอนภาษาไทยมาก็ต่อยอดมาเป็นตำราสอนภาษาไทยด้วยค่ะก็ตำราของเราก็พัฒนามาจากประสบการณ์นี่แหละต้องบอกว่าตำราสอนภาษาไทยชาวต่างชาติเนี่ย30 ปีที่แล้วมันแทบไม่มีเลยจริงๆมันก็มีคนที่ทำมานะคะที่โรงเรียนสุมาเนี่ยเราปลายปีที่แล้วเราทำนิทรรศการตำราสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติมันก็มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาอะไรแต่ว่ามันก็จะไม่ได้สู่แพร่หลายออกไปสู่ประชาชนทั่วไปมันมีจุดประสงค์เช่นเอาไว้เผยแผ่ศาสนาเอาไว้สอนทหารในสมัยสงครามเวียดนามสงครามเย็นอะไรแบบนี้พอมายุคสมัยเราปัจจุบันน่ะมันน้อยมากก็ทำตำราเพื่อสอนนักเรียนแล้วก็พัฒนามาจากประสบการณ์และความผิดพลาดของตัวเองนั่นแหละจนในที่สุดเราก็มีตำราทั้งสอนผู้สอนอ่านสอนเขียนจนครบมี6 เล่มตอนนี้นะคะที่เป็นพื้นฐานแล้วก็พัฒนาไปจนถึงระดับ Intermediate Advanced ก็มีด้วยเราได้เอาหนังสือไปต่างประเทศกันเนาะแล้วก็จะมีงานบุ๊กแฟร์ที่ไปกันปีแรกไปไต้หวันและถัดไปก็ไปที่โซลแล้วก็ขายได้เลยขายเนี่ยอันนี้ผมว่าเท่มากไปแล้วก็ขายได้เลยผมใช้เวลาแบบ 2-3 ปีกว่าจะวันแรกแล้วก็คือเขาก็เป็นโรงเรียนสอนภาษาเหมือนกันเขามายืนเปิดดูแล้วเขาก็บอกโอเคคุยกันแล้วก็จัดการซื้อขายลิขสิทธิ์ตำราชื่อ I Can Speak Thai เป็น Basic Speaking
มันก็ดีใจแหละเนาะที่มีคนซื้อหนังสือซื้อลิขสิทธิ์หนังสือเราเพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่างานของเรามีคุณค่า ครับ แล้วก็ได้เผยแพร่ ครับ ภาษาด้วยวัฒนธรรมด้วย ครับตั้งแต่แรกก่อนที่พี่หนูจะตัดสินใจไปงานแฟร์ที่ต่างประเทศนะครับอะไรทำให้ตัดสินใจไปร่วมงานนี้ จริงๆตอนนั้นปีนั้นมันมีการประกวดอะไรนะนโยบายซอฟต์พาวเว อ๋อ อร์ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ แล้วก็เป็นปีแรกที่มีการให้ตำราสอนภาษาไทย ครับ เข้าร่วม ครับ ในการพิจารณาคือก่อนหน้านี้มันไม่มีรางวัลหนังสือประเภทตำรา ครับผม ทีเนี้ยก็เห็นข่าวนี้ ครับ ก็ส่งตำราของสุมาเข้าไป แล้วเราก็ได้รับรางวัลคือคำว่ารางวัลหมายความว่าเรามีโอกาสที่จะไปวางที่เชลฟ์ที่งานบุ๊กแฟ ที่ ร์ ไทเปครับ ที่ไทเปใช่ ก็รู้สึกมีคนเห็นคุณค่าของตำราสักทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วตำราสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติเนี่ยเอาไม่ต้องพูดถึงตำราเลยแค่การสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติในประเทศไทยมันไม่มีหน่วยงานที่จะมาดูแล ครับ ความถูกต้องไม่มีหน่วยงานที่จะมารวบรวมองค์ความรู้ ครับ ไว้ให้ทุกคนใช้ร่วมกันที่จะพูดเสมอว่าประเทศต่างๆเขามีฝรั่งเศสมีอาริยอง ครับ เยอรมันมีเกอเต้ ครับ จีนเขาก็มีคงจืออะไรเขาก็ ครั จะ บ มีกระบวนการที่รัฐบาลเขาจะดูแลภาษาของเขาเพื่อไปสู่คนต่างชาติ แต่ประเทศไทยเรายังไม่มี ครับ อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในเมื่อองค์ความรู้มันยังไม่มีหรือมันไม่ชัดน่ะตัวหนังสือไม่ต้องพูดถึง แต่ว่างานเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามีกำลังใจอะ ครับ ว่ามีคนเห็นประเภทของหนังสือนี้ และ ครับ มีคนเห็นตำราของเรา นั่นคือจุดที่ได้เริ่มไป หลังจากนั้นก็เราก็ได้มารู้จักกันกับทางครูแบท ใช่ ทางครูแบทกับทางพี่หนูก็เลยชวน ร่วม กัน มื ไป อกันใช่คือพอไปที่ไต้หวันเสร็จปีถัดไปก็ไปเกาหลี ครับ ตอนไปเกาหลีก็เป็นครั้งแรกที่มีพื้นที่ของสุมาเต็มที่ใช่ไหมต้องเล่าว่ากิจกรรมที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นทุกครั้งคือการเขียนชื่อ ครับ ภาษาไทยให้คนที่เข้าร่วมงาน ครับ ที่เข้ามาในงานที่มาที่ไปของกิจกรรมเนี้ยมันเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ครับ คือพอเรามีพื้นที่ของตำราแล้วที่เกาหลีเราขายได้ตั้งแต่วันแรก แล้ววันที่เหลือเราทำอะไร เราก็ยืน ไปยืนมาอะไรอย่างนี้คนก็มาดูหนังสือ ครับ เปิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากถามเขาอะอยากเขียนชื่อเป็นภาษาไทยไหมมาเริ่มโดยบังเอิญ ครับ ปรากฏว่าคิวยาวเลย ครับ ก็ใช้ดินสอปากกาที่เตรียมไปสำหรับจดโน้ตนั่นแหละเขียนให้เขาแล้วก็อธิบายให้เขาฟังนิดนึงว่าเสียงภาษาไทยเป็นยังไงภาษาไทยมีวรรณยุกต์นะแบบให้ความรู้ภาษาไทยนิดหน่อย ปรากฏว่ามันสนุกมันเวิร์กแล้วทางครูแบทกับสคตก็บอกว่าดีเนาะอันนี้ดีเนาะอย่างเงี้ยเขาก็เลยชวนไปทุกงาน ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ง่ายแล้วก็ได้ผลดีมากๆเลย ใช่หลังจากนั้นสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นทุกงาน ใช่ครับ บางงานที่พี่หนูไม่ไปก็ เขาก็จะทำกัน ก็ทำ เขาก็จะพยายามทำ ใช่ กัน ครับอย่างในงานที่แฟรงก์เฟิร์ต ใช่ เมื่อครั้งที่แล้วครับ ปลายปีที่แล้ว ก็มีน้องที่มาเป็นเจ้าหน้าที่ที่มาเป็นล่ามพี่บูนะครับเขาเป็นอาร์ติสต์อยู่แล้วด้วยเขาวาดรูปคือเขาไม่ใช่แค่เขียนชื่อด้วยแต่วาดนั่นนี่นู่นตกแต่งแบบโอ้โหวิจิตร ใช่ไหมคนก็อยากได้ชื่ออะคนก็พากันมาทำไมมันน่าสนใจแบบที่ว่าส่วนหนึ่งคือการที่เราคือมนุษย์น่ะมันจะอยากรู้ว่าตัวตนของเราเช่นชื่อของเราเนี่ย ครับ พอมันไปอยู่ในวัฒนธรรมอื่นน่ะมันจะมีหน้าตาเป็นยังไง ครับ ใช่ไหมเราอยากไปเที่ยวไปอยากไปเจอที่อื่นๆ เราอยากรู้ว่าวัฒนธรรมอื่นเป็นยังไง อันเนี้ยเป็นตัวอย่างเล็กๆว่าตัวตนของเราเมื่ออยู่ในวัฒนธรรมอื่น ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่การเขียนชื่ออะ ครับ หน้าตามันเป็นยังไงกับอีกอันนึงมีคนบอกว่าการที่ภาษาไหนมีตัวอักษรของตัวเองอะมันจะได้รับการให้ค่ามากๆ คือเขาก็จะมองเห็นว่าโอ้นี่ภาษาเนี้ยประเทศเนี้ยวัฒนธรรมเนี้ยเขามีภาษาของเขาเอง ครับ มีตัวอักษรของเขาเอง อย่างบางทีเวลาผมเจอเพื่อนจากประเทศต่างๆ แล้วเรารู้ว่าเขามีตัวอักษรของเขาอะเราก็ให้เขาเขียนชื่อเราเหมือนกัน กลับบ้านมาเราอ่านกลับหัวกลับทิศแต่เราก็จะ นั่นสิครับผมอยากรู้ว่าจุดเด่นของตำราของสุมาเนี่ยอยู่ตรงไหนทำไมชาวต่างชาติเขาถึงสนใจแล้วก็ทำไมพี่หนูถึงคิดว่าตำราของสุมาเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอนในต่างชาติด้วย ต้องเล่าว่าเวลาที่เราทำตำราเนี่ยวิธีคิดของการทำตำราคืออะไร ไม่ว่าจะตำราวิชาอะไรหรือภาษาอะไร มันเริ่มต้นจากการที่ว่าผู้เรียนต้องรู้อะไรเราก็ใส่สิ่งนั้นเข้าไปจากประสบการณ์ว่าคนที่เข้ามาในประเทศไทยจะใช้ภาษาไทยในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพเนี่ยต้องรู้อะไรต้องเซอร์ไพรส์อะไรใส่เข้าไป เสร็จแล้วมีการฝึกเพื่อให้ทำได้นี่ก็เป็นเบสิกทั่วไปของตำราแต่ว่าในการที่เราจะสอนภาษาธรรมชาติของการเรียนภาษาคือเราจะโดนภาษาแม่ภาษาที่เราพูดภาษาที่1เนี่ยเข้ามามีอิทธิพลเวลาที่เราจะพูดภาษาต่างประเทศเขาก็จะเรียกว่า L1 interference ก็คือการอิทธิพลของภาษาที่1เข้ามาครอบงำ
ทีนี้พอเรามีประสบการณ์ในการสอนไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้ว่าถ้านักเรียนเขาอยากพูดแบบเนี้ยเขาจะพูดผิดยังไงเขาจะเอาภาษาของเขาอะมาเทียบเคียงกับภาษาเราโดยธรรมชาติ แล้วมันจะเกิดความไม่เข้าใจอะไรหรือผิดพลาดยังไงเราแก้ปัญหาตรงนั้นให้เลยเพราะฉะนั้นตำราของเราเนี่ยมันจะแก้เพนพอยต์ตั้งแต่ต้นไม่ต้องให้นักเรียนสงสัยอะไรเลยเราแก้ให้เลยตั้งแต่ต้นตัวอย่างเช่นคำว่าสมมติถ้าเราถามว่าเอาอันนี้ไหมภาษาอังกฤษจะแปลว่า do you want this แปลคำว่าเอาเป็น want แต่จริงๆแล้วเอากับ want มันคนละคำใช่ไหม want มันคืออยากแต่ว่าเอามันคือ take หรือ bring เพราะฉะนั้นน่ะเราก็จะแปลตรงเอาอันนี้ไหม take this one or not คำถามคือเอาไหมไม่ได้ถามว่าอยากคนไทยเวลาถามเราจะถามว่าคุณเอาอันนี้ไหมไม่ได้ถามว่าคุณอยากไหมอย่างเงี้ยถ้าอยากถ้าจะเอาก็บอกเอาถ้าไม่เอาก็บอกไม่เอา I'll take it or I won't take it แบบนี้มันก็จะทำให้เห็นวิธีคิดที่ชอบอธิบายอันนี้กับนักเรียนมากว่าถ้าคุณอยากได้อะไรไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเอาคนไทยเราแยกความอยากกับการเอาแล้วแยกออกจากกันมันน่ารักมากเนี่ยเพราะฉะนั้นตำราของพี่ก็จะแปลตรงแบบครับซึ่งในตำราเนี่ยก็ผมจะเห็นว่ามีหลากสีแต่ละสีเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะโอ้ปกเนี่ยมันเป็นไอเดียพี่ใช้วัฒนธรรมใช้รูปอ้างอิงรูปเนี่ยมันจะเป็นรูปผู้ชายกับผู้หญิงป้องปากปู่ม่านย่าม่านวัดภูมินทร์จังหวัดน่านมันคือเรื่องของการสื่อสารมันจะมีชุด I Can Speak Thai อยู่3เล่ม I Can Speak Thai 1 2 3เล่มแรกเป็นสีแดงมันเป็นสีของโรงเรียนเล่มที่2เป็นสีส้มมันก็เป็นเฉดของแดงที่มันต่อเนื่องกันเล่มที่3เป็นสีชมพูจริงๆอันนี้ต้องขออนุญาตว่าเราอุทิศให้เพื่อนให้อาจารย์จรัญวิไลหลวงจรัญวิไลจรุนโรจน์ที่เป็นที่พึ่งทางด้านภาษาศาสตร์ภาษาไทยให้พี่แล้วให้โรงเรียนมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็อุทิศให้ในเมื่ออาจารย์เขาล่วงลับไปเพราะว่าเขาชอบสีชมพูมากเนี่ยส่วน I Can Read Thai เนี่ยมันก็จะเป็นปกที่ปู่ม่านย่าม่านที่เราปรับให้ดูอินเตอร์แล้วเนี่ยอ่านหนังสือกันเล่ม I Can Read Thai Book 1เป็นสีฟ้าที่ส่งโรงพิมพ์แล้วพี่กำหนดแพนโทนบอกแพนโทนชัดเจนว่าแพนโทนเดียวกันกับ Facebook เล่มที่2เป็นสีเหลืองแพนโทนเดียวกันกับคาคาที่เป็นคาคาทอล์กของเกาหลีแล้วเล่มที่3เป็นสีเขียวแพนโทนเดียวกันกับ LINE ก็คือเรื่องของการสื่อสารทั้งหมดซึ่งเนื้อหาทั้งหมดในหนังสือเนี่ยก็ถ้าสถาบันสอนภาษาจากทั่วโลกนะครับที่มีสอนภาษาไทยก็สามารถจะเลือกซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้วก็ไปแปลได้เลยไปแปลได้เลยครับเวลาขายเนี่ยพี่หนูขายทั้งเซ็ตมาไหมหรือว่าซื้อแยกแล้วแต่ถ้าอย่างที่เกาหลีเนี่ยเขาก็ซื้อ Basic Speaking ไปอย่างเช่นตอนนี้ที่สถาบันปรีดีพนมยงค์ที่ธรรมศาสตร์เขาใช้หลักสูตรของซูมาเขาก็จะซื้อหนังสือของซูมาไปก็จะมีนักเรียนมีนักศึกษาคนจีนก็เอาไปเลยกี่เล่มก็ว่าไปนั่นแปลว่าถ้าสำนักพิมพ์ที่ประเทศจีนอยากจะซื้อเอาไปขายที่นู่นเลยก็ทำได้ทันทีค่ะแปลให้แล้วด้วยหรือจะซื้อไฟล์เพื่อไปตีพิมพ์เองก็ได้เหมือนกันดีค่ะดีค่ะพี่หนูพอจะมีข้อมูลไหมครับว่าชาวต่างชาติจากชาติไหนประเทศไหนที่สนใจภาษาไทยมากเป็นระดับต้นๆอย่างเงี้ยครับตอบไม่ได้อะเพราะว่าเราไม่เคยมีการเก็บสถิติโดยทั่วไปรวมกันใช่ไหมคะถ้าถามในมหาวิทยาลัยผมจะได้คำตอบอีกแบบแต่ถ้าถามโรงเรียนเอกชนอย่างพี่ก็จะได้คำตอบอีกแบบถ้ามหาวิทยาลัยเนี่ยจากพี่ๆน้องๆที่เขาอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยตอนนี้คนที่เข้ามาคือนักศึกษาจีนแล้วเขาจะต้องตอบว่าคนจีนเยอะมากอย่างนี้แต่ถ้าเกิดอย่างของพี่เนี่ยเป็นโรงเรียนเอกชนแล้วก็เราเน้นสอนผู้ใหญ่เพราะว่าหลักสูตรเราเพื่อเซอร์ไวให้ผู้ใหญ่ทำงานหรืออาศัยอยู่เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่มาจากหลากหลายชาติมีทั้งเอเชียและตะวันตกแต่ว่าเราก็จะเห็นข้อมูลกันอยู่นะครับว่าหลายๆมหาวิทยาลัยทั่วโลกตอนนี้เนี่ยเขาก็มีสอนภาษาไทยกันในมหาวิทยาลัยเขาบางที่ก็เป็นภาควิชาเลยบางที่ก็เป็นวิชาเลือกคือเยอะมากแต่ทีเนี้ยถ้าย้อนกลับไปคำถามเมื่อกี้นี้จากประสบการณ์30 ปีที่ผ่านช่วงแรกเนี่ยที่เข้ามาคนต่างชาติที่เราสังเกตเห็นที่มาเรียนภาษาไทยที่จุฬาจะเป็นคนญี่ปุ่นปีแรกคลาสแรกที่พี่สอนญี่ปุ่น 100% เพราะว่าบริษัทเขามีนโยบายว่าคนที่จะเข้ามาทำงานในประเทศไทยอยู่2 ปี 3 ปี 4 ปีเนี่ยต้องเรียนภาษาไทยก่อน1 ปีไม่ทำอะไรเลยให้เงินเรียนภาษาไทยอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเข้าใจวัฒนธรรมหลังจากนั้นก็หลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เองเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็เรียนภาษาไทยกันเยอะมากในหมู่เด็กๆเนี่ยเพราะว่าเขาดูซีรีส์กันเยอะดูซีรีส์วายไม่แน่ใจว่าพี่หนูรู้จักกับคุณฟุกุโตมิโชะไหมครับเคยได้ยินชื่อเขาก็มีตำราภาษาไทยออกมาเหมือนกันที่
คือไม่แน่ใจพี่หนูเคยเห็นไหมเขาเขียนเป็นหนังสือที่สอนภาษาไทยสำหรับดูซีรีส์วายเฉพาะเลย เคยเห็นอันเนี้ยโอ้เท่ดี คือความสนใจในภาษาไทยมันแตกมันหลากหลายออกไปมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะคือเมื่อก่อนเรียนเพื่อทำงานใช่ไหมหรือเรียนเพื่ออยู่มามีครอบครัวมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันไปในทางศิลปะมากขึ้นเมื่อก่อนก็จะมาเที่ยวมาเรียนทำอาหารมาเรียนชกมวยโอ้โหตำราสอนภาษาไทยสำหรับการชกมวยก็มีแต่ว่าตอนนี้เราจะเห็นละเป็นเรื่องของหนังสือเรื่องของซีรีส์เรื่องของดนตรีเรื่องของอะไรคืออย่างน้องๆศิลปินหลายคนที่ผมรู้จักอะไรเงี้ยอย่างฟรีแมนดาวทิลลี่เบิร์สหรือว่าศิลปินทีป๊อปต่างๆก็ไปทัวร์คอนเสิร์ตในหลายๆประเทศแล้วคือแฟนๆเขาก็ฝึกพูดภาษาไทยเพื่อที่จะมาบอกจะมาแสดงออกถึงความรู้สึกอันนี้เล่าให้ฟังว่าตอนที่ไปเกาหลีพี่ก็ไปมันก็จะมี business matching เนาะแล้วก็มีคนหนึ่งเขามาคุยเขาบอกว่าเขาไม่ได้มาซื้อหนังสือนะแต่เขาจะมาขาย product เขาว่าวิธีที่จะทำให้หนังสือมันเป็นดิจิทัลอะไรแบบเนี้ยแล้วก็โอเคก็คุยกันสนุกเขาบอกว่าที่เกาหลีเนี่ยมันมีคลับที่เขาจะนัดไปฟังเพลงไทยกันอย่างเช่นวันศุกร์เนี่ยเขาจะนัดกันว่าเขาจะไปที่เนี่ยแล้วเขาไปฟังเพลงไทยกันเพราะว่าเพลงไทยมันเป็นดนตรีจริงๆเขาใช้คำนี้เลยนะมันเล่นกันจริงมันร้องกันจริงไม่เต้นน่าสนใจเพราะเขาบอกว่าอุตสาหกรรมดนตรีของเขามันออกไปในทางเต้นเยอะใช่ไหมอย่างที่เรารับรู้กันในอย่างเงี้ยแล้วคนที่เขาโหยหาการไม่เต้นเขาก็มาฟังเพลงไทยแล้วเขาบอกมันจริงจังมากเลยนะแบบรู้ไหมแล้วเนี่ยทำให้เขาอยากรู้ภาษาไทยฟังแล้วมันจะได้รู้สึกเขาร้องอะไรกันการที่ได้มาคุยกับพี่หนูวันนี้อย่างนึงที่ผมรู้สึกได้ก็คือพอมองทั้งเรื่องของตำราภาษาไทยของจุมารวมไปถึงหนังสืออื่นๆที่มีแปลไปเป็นภาษาต่างประเทศเนี่ยสิ่งที่เรามองเห็นอย่างหนึ่งครับพี่หนูก็คือว่าบางประเทศอย่างเช่นไต้หวันหนังสือหลายเล่มเลยเขาแปลตรงจากภาษาไทยเป็น traditional Chinese โดยคนไต้หวันที่เขารู้ภาษาไทยนะครับแต่ว่าพอเป็นภาษาอื่นๆหลายภาษาเนี่ยนะครับมันจะเริ่มมาจากการที่เราคนไทยเนี่ยแปลเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วเขาค่อยมาแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาเขาอีกทีนึงซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเขารู้ภาษาไทยแล้วเขาแปลตรงจากภาษาไทยเนี่ยมันน่าจะเก็บเซนส์หลายๆอย่างได้มากกว่ามันข้ามมันหลายสเต็ปเนาะมันเหมือนเวลาเราบอกต่อกันแล้วความหมายมันเพี้ยนคือเหมือนเวลาที่เราซื้อลิขสิทธิ์จากต่างประเทศมาแปลครับถ้าเป็นไปได้เลยเราก็จะเลือกแปลจากต้นฉบับปฐมภูมิเพื่อแปลเป็นภาษาเราก็คือต่อไปเนี่ยผมจะบอกสำนักพิมพ์ต่างๆด้วยว่าถ้าไปขายลิขสิทธิ์แล้วถ้าสำนักพิมพ์ต่างชาติเนี่ยขอต้นฉบับภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็มีให้เขาแต่ในขณะเดียวกันเราก็ยื่นออปชันให้เขาด้วยว่าแต่เราสามารถหาให้ได้นะคนที่สามารถแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาของยูโอเคได้ครับช่วงท้ายแล้วครับพี่หนูอยากฝากอะไรถึงสำนักพิมพ์และเอเจนซี่ต่างชาติบ้างสำนักพิมพ์และเอเจนซี่ต่างชาตินะคะการที่มีหนังสือภาษาต่างๆโดยเฉพาะหนังสือภาษาไทยเนี่ยที่เป็นวรรณกรรมเป็นสารคดีเป็นอะไรนะคะน่าสนใจมากๆใช่แต่เสร็จแล้วเนี่ยตัวภาษาแท้ๆภาษาที่จะทำให้เราเข้าใจวรรณกรรมเข้าใจสารคดีต่างๆเนี่ยมันจะเป็นตัวเชื่อมเป็นกุญแจแล้วก็เป็นเสน่ห์มากๆที่ทำให้เราเข้าใจวรรณกรรมนั้นสารคดีนั้นอย่างลึกซึ้งแล้วก็ประทับใจเข้าไปอยู่ในใจจริงๆค่ะซึ่งถ้าสนใจจะซื้อลิขสิทธิ์ตำราภาษาไทยนะครับเอาไปแปลแล้วก็ใช้ในประเทศต่างๆของคุณก็ติดต่อได้ที่เว็บไซต์ของโรงเรียนซูมานะคะ www.suma.net ค่ะโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่หนูมากนะครับ ขอบคุณค่ะแล้วก็ขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ด้วยนะครับที่สนับสนุนรายการนี้นะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ